เพื่อความสะดวกในการส่งออกผลไม้สดของทั้งหมู่บ้านผมลงทุนไป 3.5 ล้านหยวนในการสร้างถนนในบ้านเกิดของผมแต่ผู้ใหญ่บ้านตั้งด่านเก็บค่าผ่านทางแล้วยังยุยงให้ชาวบ้านไปแจ้งความว่าถนนเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายบังคับให้ผมมอบกรรมสิทธิ์ถนนไม่งั้นจะแจ้งความคุณในเมื่อทุกคนมีความเห็นผมก็จะรื้อถนนเส้นนี้ตามกฎหมายหมู่บ้านเก็บรถห้องเย็นขนส่งลูกพีชค่าผ่านทางครั้งละ200ผมไม่ให้เข้าคุณลุงผมต้องวิ่งหลายรอบต่อวันคุณลุงคิดเที่ยวละ200ก็แพงเกินไปแล้วนะอีกอย่างนี้มันเป็นถนนสาธารณะฟรีนะเลิกพูดมากถ้าอนุญาตให้คนในหมู่บ้านก็เป็นของส่วนรวมของหมู่บ้านเรานี่เรียกว่าค่าบำรุงรักษาของหมู่บ้านถ้าไม่จ่ายก็กลับรถไปซะเดี๋ยวนี้เย้เย้นี่มันทำให้ลูกพีชฉันเสียหายนายจ่ายไหวเหรอเอาลังผลไม้ออกไปให้หมดแล้วทำความสะอาดถนนให้เรียบร้อยซะถนนกว้างขนาดนี้รถบรรทุกอ้อมนิดหน่อยก็ได้แล้วนี่ฉันตากผลไม้แห้งแล้วมันเป็นอะไรทุกคนก็เป็นคนบ้านเดียวกันนี่เป็นถนนไม่ใช่ลานตากข้าวของนายนะถ้าเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นมานายรับผิดชอบตามกฎหมายไหวเหรอนี่陆泽，你干什么？你敢毁坏村集体的财产？สิ่งกีดขวางนายทำอะไรนายกล้าทำลายทรัพย์สินของหมู่บ้านเหรอนี่เรียกว่าทรัพย์สินของหมู่บ้านฉันออกเงินเองทั้งหมดเพื่อสร้างถนนเส้นนี้เพื่อให้คนในหมู่บ้านขนส่งลูกพีชได้อย่างราบรื่นไม่ใช่เพื่อให้คุณมาตั้งด่านเก็บเงินนะคุณพฤติกรรมแบบนี้ถือเป็นตัวอย่างของการก่อความไม่สงบและการกระทำที่ผิดกฎหมายในการตั้งด่านเชื่อไหมว่าฉันจะแจ้งความเดี๋ยวนี้ลู่เจ๋อในเมื่อคุณกลับมาวันนี้แล้วก็ดีเลยถนนเส้นนี้ถึงแม้คุณจะเป็นคนออกเงินสร้างแต่ก็ใช้ที่ดินของหมู่บ้านยูนซีของเรานะนี่เรียกว่าไม่ได้ผ่านการอนุมัติให้เป็นส่วนบุคคลครอบครองตราบใดที่คุณเซ็นสัญญาโอนย้ายนี้แล้วมอบสิทธิ์ทั้งหมดคืนมาหมู่บ้านก็จะไม่เอาผิดคุณแล้วเรื่องการผ่านทางต่อไปจะเก็บยังไงก็ไม่เกี่ยวกับคุณแล้วถ้าผมบอกว่าไม่เซ็นล่ะนี่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะทุกคนก็ได้ยินแล้วใช่ไหมลู่เจอเพื่อตัวเองเป็นคนดีในหมู่บ้านของเราบนที่ดินของเราสร้างสิ่งก่อสร้างผิดกฎหมายตอนนี้ยังตัดทางทำมาหากินของทุกคนอีกเราจะยอมได้เหรอใช่ก็ใช่คุณลูกครับคุณเป็นเจ้านายใหญ่ไม่ขาดเงินแค่ค่าผ่านทางไม่กี่บาทหรอกให้หมู่บ้านเราจัดการจะเป็นไรไปถนนที่คุณสร้างมันทับที่ดินรกร้างเดิมของบ้านฉันยังไม่ได้เรียกร้องค่าชดเชยจากคุณเลยนะในเมื่อพวกคุณคิดว่านี่เป็นสิ่งก่อสร้างผิดกฎหมายของผมก็ให้กฎหมายเป็นคนตัดสินเถอะ他陆泽不是讲究规矩吗？那咱就给他讲规矩。ถ้าเขาบอกว่าไม่สนใจกฎระเบียบนะงั้นเราก็ให้เขาเรียนรู้กฎระเบียบซะเลย你就是陆泽同志吧？我们接到云溪村村民的实名联名举报。คุณก็คือสหายลู่ใช่ไหมเราได้รับแจ้งจากชาวบ้านหมู่บ้านยุนซีว่ามีการร้องเรียนว่าคุณได้สร้างสิ่งก่อสร้างบนถนนในหมู่บ้านนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างก่อนและครอบครองที่ดินส่วนรวมอย่างผิดกฎหมายรวมถึงปัญหาคุณภาพงานก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานวันนี้เลยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุคุณจังลำบากแล้วครับผมจะให้ความร่วมมือกับการตรวจสอบขององค์กรอย่างเต็มที่คุณจังต้องเป็นตัวแทนพวกเราชาวบ้านนะครับตอนนั้นเขาอาศัยว่าตัวเองมีเงินมีทีมงานก่อสร้างแม้แต่ทักทายก็ไม่ทักทายบังคับยึดที่ดินรกร้างของหมู่บ้านเราและทางเกวียนไปสร้างถนนที่สร้างขึ้นมาไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งทำลายระบบนิเวศของหมู่บ้านเราอย่างรุนแรงใช่ถนนเส้นนี้คุณภาพแย่มากเมื่อไม่กี่วันก่อนฝนตกถนนก็ลื่นมากเกือบทำให้รถแทรกเตอร์ของหมู่บ้านเราพลิกคว่ำนี่แบบนี้ที่ไม่ได้ผ่านการรับรองความปลอดภัยเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านทุกวันนี่มันเหมือนเอาชีวิตของคนทั้งหมู่บ้านมาล้อเล่นชัดๆไม่เพียงแต่ไม่ปลอดภัยยังส่งผลกระทบต่อฮวงจุ้ยบ้านเราส่วนผลไม้บ้านเราตั้งแต่มีถนนเส้นนี้เสร็จลูกท้อสีเหลืองก็ได้รับผลกระทบแล้วนะนี่คือผลของการสร้างมั่วซั่วคุณลูกครับตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องในปัจจุบันและการวางผังเมืองและชนบทแม้ว่าคุณจะทำด้วยความหวังดีบริจาคแต่ถ้าไม่มีการดำเนินการขออนุมัติโครงการอย่างเป็นทางการการขออนุมัติที่ดินและขั้นตอนการประมูลการก่อสร้างถนนเส้นนี้ในทางกฎหมายถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างผิดกฎหมายคุณยอมรับไหมครับคุณจางผมยอมรับโดยสมบูรณ์ลู่เจ๋อคุณในเมื่อคุณรู้ว่าตัวเองทำผิดกฎหมายก็รีบเซ็นสัญญาโอนย้ายค่าชดเชยนั้นซะ
ตราบใดที่ถนนกลับมาเป็นของหมู่บ้านผมก็จะให้ทุกคนถอนแจ้งความแล้วค่อยไปขออนุมัติที่เมืองอีกทีเรื่องนี้ก็ถือว่าจบกันไปคุณก็ไม่ต้องรับโทษแล้วคุณจังครับในฐานะบริษัทขนาดใหญ่ผมต้องเป็นแบบอย่างที่ดีและยืนหยัดที่จะปกป้องกฎหมายประเทศอย่างเคร่งครัดสำหรับการก่อสร้างที่ผิดกฎหมายจะยอมไม่ได้ผมขอสมัครใจแก้ไขทันทีเนื่องจากข้อเท็จจริงชัดเจนและประชาชนตอบสนองอย่างรุนแรงตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องจึงขอออกคำสั่งให้รื้อถอนและแก้ไขสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายภายในกำหนดโปรดลงนามและฟื้นฟูที่ดินให้กลับสู่สภาพเดิมยินดีปฏิบัติตามกฎหมาย管他签的啥，上面都定性是违建了。เซ็นอะไร再有钱也得ไม่ใช่สัญญาโอนย้าย管他ย้ายเหรอ签的啥，ช่างเขาเถอะว่าเขาเซ็นอะไรมันก็他就算再有钱也得ถูกระบุว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายแล้ว ต่อให้เขารวยแค่ไหนก็ต้องก้มหัวถนนเส้นนี้ต้องเป็นของหมู่บ้านเราแน่นี่แหละ陆泽，你疯了吗？你带这么多工程车来干什么？陈主任，我这是在响应村民的诉求。 ลูกเจอคุณบ้าไปแล้วเหรอคุณพาคนงานมาเยอะขนาดนี้มาทำไมคุณเฉินผมกำลังตอบสนองความต้องการของชาวบ้านและให้ความร่วมมือกับการบังคับใช้กฎหมายหรือถอนคุณจะทำลายถนนเส้นนี้ไม่ได้นะนี่ไม่ได้เด็ดขาดพรุ่งนี้ยังมีรถห้องเย็นอีกหลายสิบคันที่จะเข้ามาขนลูกพีชนะถนนพังทั้งหมู่บ้านก็ต้องอดตายนี่จะเรียกว่าทำลายถนนได้ยังไงนี่คือการขจัดอันตรายและฟื้นฟูระบบนิเวศตอนกลางวันพวกคุณเพิ่งบอกว่าถนนเส้นนี้เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายต้องรื้อถอนจะส่งผลต่อฮวงจุ้ยไหมผมในฐานะพลเมืองที่ปฏิบัติตามกฎหมายคืนนี้จะช่วยถอนรากถอนโคนเนื้องอกนี้ให้พวกคุณเองลู่เจอที่เราพูดตอนกลางวันนั่นแค่ล้อเล่นนั่นแค่ชั่ววูบเดียวอย่ารื้อเลยนะผลไม้ของฉันอยู่บนต้นหมดเลยพรุ่งนี้ก็ต้องส่งของแล้วกฎหมายไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณจะใช้ประโยชน์เมื่อไหร่ก็ได้จะล้อเล่นก็ล้อเล่นเป็นเครื่องมือไม่ได้คุณเชิญระวังด้วยได้รับคำสั่งแล้วสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายกำลังถูกรื้อถอน全线6公里，全部气泡至原生土质，不留一块完好的沥青。黄桃啊！ นั่นน่ะลูกท้อของฉัน我的黄桃啊！这到底是什么路？前天我在群里看同行发视频。 นี่มันทางอะไรกันแน่เมื่อวานซืนฉันเห็นในกลุ่มว่าเพื่อนร่วมห้องโพสต์วิดีโอเห็นได้ชัดว่าเป็นเครื่องตรวจจับการสั่นสะเทือนทำไมข้ามคืนถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะส่วนผลไม้ของฉันอยู่ข้างหน้าอีก2 กิโลเมตรลูกท้อหลายหมื่นกิโลวันนี้ต้องเก็บแล้วนะถ้าไม่ก้าวหน้าแล้วก็ส่วนผลไม้ของฉันก็คงจบเฮหมดแล้วละสิคุณจะให้ฉันเอาเงินหลายแสนไปเสี่ยงเหรอดูหลุมนี้สิรถห้องเย็นของฉันช่วงล่างเป็นอุปกรณ์ที่มีความแม่นยำทั้งหมดถ้ากระแทกพื้นคุณจะจ่ายไหวเหรอต่อให้เพิ่มค่าขนส่ง3 เท่าวันนี้ฉันก็ไม่เข้าไปหรอกพี่น้องอย่ามาที่หมู่บ้านอยู่ซีนะที่นี่ไม่มีทางเชื่อมต่อเลยเป็นทางโคลนที่ขรุขระเข้าไปแล้วออกไม่ได้รีบแบล็คลิสต์เลย我的桃子都已经装好筐了，扯不进来。 เบอร์เบิ้ลนี่จะทำยังไงดีล่ะก็ใส่หลังเรียบร้อยแล้วรถเข้ามาไม่ได้นี่ก็เท่ากับเอาชีวิตฉันเลยนะเนี่ยทั้งหมดเป็นความผิดของเฉินว่านไฉถ้าไม่ใช่เพราะเขายืนกรานจะตั้งด่านเก็บค่าผ่านทางแล้วบังคับให้คุณลู่เซ็นสัญญาอะไรนั่นคุณลู่จะโกรธจนวิ่งหนีไปเลยเหรอฉันทำไมคุณลู่เป็นคนตายที่ยังมีชีวิตอยู่รถห้องเย็นไม่เข้ามาเราก็มีรถแทรกเตอร์มีรถเพื่อการเกษตร3 ล้อที่ละคันไปที่ศูนย์กระจายสินค้าในเมืองไม่ได้หรอเมื่อก่อนไม่มีทางลาดยางเราก็ทำแบบนี้ไม่ใช่หรอขับช้าๆหน่อยต้องขับช้าๆนะนี่มันผลไม้ทองคำทั้งนั้นเลยนะ哎呀，ลูกท้อของ
ของฉัน王大柱，你这是拿果泥来糊弄我呢？王大柱， หวังตาจู้นี่คุณเอาผลไม้บดมาหลอกฉันเหรอ คุณลืมตาดูสิ นี่เปลือกแตกหมดแล้ว เป็นรอยช้ำสีน้ำตาลทั้งหมดเลย ของเน่าๆแบบนี้เอาเข้าห้องเย็นไม่ถึงครึ่งวันก็ขึ้นราเหม็นแล้ว คุณจะให้ฉันส่งไปเมืองใหญ่ได้ยังไง คุณหลี่ดูดีๆสิ กลิ่นมันยังหวานอยู่นะ นี่มันเป็นผลไม้เกรดพรีเมียมจากต้นเลยนะ หวานแล้วมีประโยชน์อะไร ลูกค้ายกเลิกหมดแล้ว ตอนแรกตกลงกันว่ากิโลละ9 หยวน นั่นคือต้องเป็นของดีไม่มีความเสียหาย แต่รสลูกท้อเน่าๆของคุณเนี่ยฉันให้ราคาได้แค่กิโลละ2 เหมาไม่เอาเพิ่มแล้ว คุณจะขายหรือไม่2 เหมาฮะ陈万才，你个吸血鬼！你赔我们的血汗钱，这怎么能怪我？ ผักอะไร นี่คุณมันผีดูดเลือดชัดๆ คุณต้องชดใช้ค่าเหนื่อยของพวกเรานะ นี่จะโทษฉันได้ยังไง นั่นมันเป็นความผิดของลู่จือซินที่ใจดำเกินไป เขาจงใจแกล้งพวกเรานะ คุณอย่ามาปัดความรับผิดชอบนะ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณโลภมาก แล้วยอมรับซื้อของที่มีค่าธรรมเนียม ถ้าไม่ใช่เพราะคุณบังคับให้ทุกคนเขียนเรื่องร้องเรียน คุณลู่จะเอาของที่ดีไปได้ยังไง เป็นเพราะคุณทำลายหยุน ซีชุน คุณ คุณจะหนีไปแล้วเหรอ 陆总啊，云溪村现在彻底乱套了，黄桃大面积腐烂，外地客商全部撤 คุณลูกครับ ตอนนี้หมู่บ้านหยุนซีวุ่นวายไปหมดแล้ว ลูกท้อสีเหลืองเน่าเสียเป็นบริเวณกว้าง พ่อค้าจากต่างถิ่นถอนตัวหมดแล้ว ชาวบ้านเกิดความขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง ห้องทำงานของเฉินว่านไทยถูกทุบทำลาย ลูกชายของเขาเฉินเอาหยวนบุกรุกเข้าไปจนขาหักต้องเข้าโรงพยาบาล ปีนี้ผลผลิตทางการเกษตรของหมู่บ้านหยุนซีถือว่าล้มเหลวทั้งหมดแล้ว 您亲自给我打这个电话，是希望我做什么吗？ ท่านนายกเทศมนตรีเจ้า ท่านโทรมาหาผมเองเลยเหรอครับ ท่านอยากให้ผมทำอะไรเหรอครับ คุณลูกครับ ผมรู้ว่าชาวบ้านครั้งนี้ทำเกินไปแล้ว เฉินว่านไทยยิ่งไม่เกรงกลัวใคร ในเมืองได้ตั้งทีมสืบสวนเพื่อเตรียมดำเนินคดีกับเขาแล้ว แต่ลูกท้อหลายล้านกิโลกรัมนั้นเป็นผลผลิตทั้งปีของชาวบ้านนะครับ ท่านดูสิครับ จะสามารถเห็นแก่ความเป็นเพื่อนบ้านได้ไหมครับ ท่านช่วยออกมาเป็นตัวกลางประสานงานให้พวกเขาขอโทษท่าน แล้วท่านก็เปิดทางสายนั้นให้พวกเขาใหม่ ค่าซ่อมถนนนั้นทางเมืองสามารถหาวิธีชดเชยส่วนหนึ่งได้ ท่านนายกเทศมนตรีเจ้า ท่านทำงานในระดับรากหญ้ามาหลายปีน่าจะเข้าใจดีกว่าผม การขจัดความยากจนต้องเริ่มจากการพัฒนาความคิด การจะร่ำรวยต้องเริ่มจากการตั้งกฎ ตอนนั้นผมออกทุนสร้างถนนให้พวกเขาทั้งหมดก็เพื่อหวังว่าพวกเขาจะสามารถใช้2 มือสร้างชีวิตที่ดีได้ แต่ผมแค่ให้ถนน แต่ไม่ได้ให้จิตวิญญาณโกลสัญญาและกฎเกณฑ์ที่คู่ควรกับถนนสายนี้ พวกเขาคิดว่าทรัพยากรสาธารณะสามารถยึดครองได้ตามใจชอบ พวกเขาคิดว่าความเมตตาของคนอื่นเป็นสิ่งที่ควรได้รับ แต่พวกเขาถึงกับคิดว่าตราบใดที่มีคนเยอะก็สามารถลงชื่อรับเงินได้ สามารถใช้วิธีการทางบริหารบีบบังคับให้ทุนยอมจำนนแย่งชิงทรัพย์สินของคนอื่น ถ้าตอนนี้ผมยอมรับว่าพวกเขาผิด ก็ใจอ่อนกลับไปซ่อมถนนให้ดี งั้นไม่ใช่แค่การปล่อยปละละเลยความโลภของพวกเขา แต่ยังเป็นการทำลายหลักนิติธรรมและกฎเกณฑ์อีกด้วย ความเจ็บปวดเป็นเรื่องชั่วคราว แต่ถ้าไม่ผ่านประสบการณ์การล้มละลายแบบนี้ ยุนซี่ก็จะเป็นแค่กลุ่มคนที่สร้างความเพ้อฝัน เคยชินกับการรอความช่วยเหลือจากคนอื่น นี่คือการต่อสู้เรื่องความรับผิดชอบ พวกเขาต้องลุกขึ้นมาจากโคลนตมด้วยตัวเอง แต่ถนนก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงเกินไปไหม ราคาแพงถึงจะจำได้ขึ้นใจ ถ้าเป็นแบบนี้ถนนเป็นของกลุ่มบริษัทที่ทำธุรกิจอย่างถูกกฎหมาย ผมจะไม่มีวันลงทุนในบริษัทที่แม้แต่สัญญาพื้นฐานก็ยังไม่เข้าใจอย่างหมู่บ้าน รอจนกว่าพวกเขาจะเข้าใจจริงๆว่าชีวิตที่ดีไม่ได้มาจากการเอาเปรียบและการโกง รอจนกว่าพวกเขาจะเรียนรู้ขั้นตอนที่ถูกต้อง รู้จักระดมทุนเองและรับผิดชอบแล้วค่อยมาหาผมนะ王大柱，你给我出来！这都几月份了？你开出的时候赊我的5万块钱 สวยแล้ว ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันกี่เดือนแล้วเนี่ย
ตอนที่ไล่ออกบอกว่าเงิน 50,000 ของฉันค่าโทรศัพท์และค่ายาฆ่าแมลงตกลงจะจ่ายเมื่อไหร่บอสตื่นได้แล้วผ่อนผันให้ผมอีกสัก 2-3 วันนะคุณก็เห็นว่าผลผลิตของฉันมันเน่าคาต้นหมดแล้วตอนนี้ฉันไม่มีเงินสักบาทเลยนะฉันบอกเลยนะว่าหวังตาจู้ฉันไม่สนหรอกว่าผลไม้ของคุณจะเน่าหรือไม่เงินก้อนนี้เป็นเงินที่คุณเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรวันนี้ถ้าคุณไม่จ่ายเงินฉันจะไปฟ้องศาลคุณนะยึดบ้านยึด我就去法院起诉你，封你的房子，封你的 ทีวีกับตู้เย็นที่บ้านฉันก็แค่เอามาตากผลไม้บนถนนเองนะทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเธอเอาแต่ร้องไห้ตอนนี้จะมีประโยชน์อะไรสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องรีบซ่อมถนนให้เสร็จพอถนนใช้ได้เราก็ไปรับจ้างในเมืองได้ตอนนี้ถนนเละเทะขนาดนี้แม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ออกไปไม่ได้ซ่อมถนนเราซ่อมกันเองเมื่อก่อนตอนไม่มีถนนเราก็ไม่มีทางไปทุกบ้านออกเงินคนละ 1,000 บาทรวมกันได้สัก120,000ก็ไปจ้างรถขุดในเมืองมาสัก2 คันขนหินมาถมหน่อยก็ใช้ได้แล้วไม่ใช่หรอฮัลโหลคุณหลีฉันคือหวังจากหมู่บ้านหยุนซีนะเรื่องมันมีอยู่ว่าถนนเข้าหมู่บ้านเรามันพังแล้วใช่ไหมอยากจะจ้างทีมงานของคุณมาปูหินหน่อยให้พอรถการเกษตรผ่านได้ก็พอหมู่บ้านเราจะออกเงินเองคุณว่า200,000พอไหมหวังต้าจู้ในหัวคุณมีน้ำเข้าหรือเปล่า200,000คุณคิดว่านี่เป็นแค่การปูพื้นคอกหมาในบ้านหรอคุณหลีคุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง200,000ซื้อหินยังไม่พอนั่นเป็นถนนสายหลักยาว6 กิโลเมตรแถมชั้นหินก็ถูกพังหมดแล้วฝนที่ตกหนักก็ทำให้ฐานรากนิ่มหมดแล้วคิดว่าแค่เทหินไม่กี่คันก็ใช้ได้นั่นเรียกว่าถมทะเลรถบรรทุกหนักเหยียบทีเดียวก็จมโคลนหมดแม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ยังออกไม่ได้แล้วถ้าจะซ่อมให้รถห้องเย็นเข้าได้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ถ้าจะทำฐานรากใหม่ปูชั้นหินบดอัดและยางมะตอยยังต้องทำรางระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมฉันคำนวณราคาต้นทุนที่ต่ำที่สุดให้ต่อให้ใช้วัสดุที่ธรรมดาที่สุดก็ต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า4 ล้านอย่าแม้แต่จะคิดเลยหมู่บ้านหยุนซีตอนนี้แม้แต่เงินซื้อยาฆ่าแมลงก็ยังติดค้างอยู่พวกคุณจะเอาอะไรมาซ่อมฉันก็ไม่กล้ารับงานพวกคุณใครๆก็รู้ว่าหมู่บ้านพวกคุณนิสัยไม่ดีวันนี้ซ่อมเสร็จพรุ่งนี้พวกคุณก็รวมตัวกันแจ้งจับฉันเรื่องสิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายฉันจะไปร้องให้กับใครวางสายแล้ว4 ล้านต่อให้ขายเหล็กก็หาไม่ครบหรอกทั้งหมดเป็นความผิดของเฉินเวินชัยไอ้แก่นั่นแล้วก็พวกคุณที่ตามมาด้วยถ้าไม่ใช่เพราะพวกคุณบังคับให้เขาหนีไปเราจะตกอยู่ในสภาพนี้หรอเป็นพวกคุณที่ทำร้ายครอบครัวฉันหลี่ชุยฮวาเธออย่ามาใส่ร้ายป้ายสีนะตอนที่เฉินเวินชัยบอกว่าค่าถนนแพงทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันออกค่าใช้จ่ายได้เธอก็รีบกดลายนิ้วมือเร็วกว่าใครเพื่อนตอนนี้อยากจะปัดความรับผิดชอบให้หมดหรอใช่เลยเธอเอาถนนครึ่งนึงไปตากผลไม้เกือบทำให้รถบรรทุกคว่ำนี่ก็เป็นเพราะทุกคนบังคับเธออย่าทะเลาะกันเลยเรามาด่ากันไปก็เท่านั้นถนนก็ไม่กลับมานี่ก็ใช้ไม่หมดคุณบอกว่าต้องทำยังไงจะรอตายแบบนี้เหรอเรามาหาทางแก้ปัญหาให้คุณลู่กันเถอะเรื่องนี้นอกจากคุณลู่แล้วก็มีเทวดาที่ไหนก็ช่วยไม่ได้แล้วพรุ่งนี้เช้าเราไปในเมืองกันไปหาคุณลู่ที่บริษัทไปในเมืองไปหาคุณลู่แต่ตอนที่คุณลู่ไปเขาโกรธมากเลยนะเขาจะยอมเจอเราไหมไม่เจอก็ต้องเจอคุกเข่ากลับก็ต้องเจอไม่เพียงแต่ต้องไปยังต้องพาคนในหมู่บ้านที่ไม่ได้กดลายนิ้วมือบนลูกทอดีๆไปด้วยเราต้องไปขอโทษต้องไปขอร้องให้เขายกโทษให้都小心点儿，这可是咱们云溪村最后一点赔罪的诚意了。ระวังกันหน่อยนะนี่คือหมู่บ้านหยุนซีของเรานะเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่จะขอโทษแล้วนะ云溪村最后一点赔罪的诚意了。安监大哥，干什么？知不知道这里是什么地方？赶紧出去！保安同志，我们不是要饭的。เห็นพี่ชายแล้วแต่ว่าอะไรนี่ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนรีบออกไปกันเถอะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเราไม่ใช่ขอทานนะเรามาจากหมู่บ้านหยุนซีเป็นเพื่อนร่วมบ้านของนายกเทศมนตรีลู่ตงเรามีเรื่องด่วนอยากจะขอพบท่านนายกเทศมนตรีลู่ตงรบกวนช่วยแจ้งให้หน่อยนะทุกวันมีคนมาแอบอ้างว่าเป็นญาติของท่านประธานลู่เยอะแล้วนะพวกคุณหน้าตาแบบนี้ยังกล้ามาแอบอ้างอีกเหรอออกไปถ้ายังไม่ไปจะแจ้งตำรวจนะ出去！我们带了果
再不走报警了。 อย่าแจ้งตำรวจนะ เรามาขอโทษจริงๆนะ เราเอาผลไม้มาด้วย ท่านประธานลู่ที่ล็อบบี้ชั้นล่าง มีกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นชาวบ้านจากหมู่บ้านหยุนซีบอกว่ามาขอโทษคุณ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกำลังจะไล่พวกเขาออกไป ให้ผมให้ฝ่ายกฎหมายจัดการไหม ไม่ต้องหรอกให้ฝ่ายรักษาความปลอดภัยปล่อยไป พาพวกเขาไปที่ห้องประชุมหมายเลข 2 ชั้น 12 แล้วก็ปูแผ่นกันชื้นที่พื้นด้วย ให้พวกเขาได้ใช้เวลาช่วงสุดท้ายนี้ 陆总，你终于肯见我们了，陆总，我们错了。 อ้ายท่านประธานลู่ท่านประธานลู่คุณยอมพบพวกเราแล้วนะ ท่านประธานลู่พวกเราผิดไปแล้ว เรารู้ตัวแล้วจริงๆนะ เป็นเพราะฉันหน้ามืดตามัว เป็นเพราะฉันตาบอด ฉันไม่ควรมาอยู่ตากผลไม้ขวางหน้าท่านประธาน และไม่ควรตามไอ้แก่เฉินว่านชัยไปแจ้งความ ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจกว้าง ก็ถือว่าพวกเราเป็นแค่ตดไปเถอะนะ ใช่แล้วท่านประธาน ตอนนี้หมู่บ้านหยุนซีพังหมดแล้ว ลูกท้อเน่าขาดต้น รถบรรทุกเข้าไม่ได้ ทุกคนเป็นหนี้หลายแสนกำลังจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ พี่น้องทุกคนนี่พวกคุณทำอะไรกัน รีบลุกขึ้นมา ตอนนี้เป็นสังคมที่ปกครองด้วยกฎหมายนะ ไม่มีการคุกเข่าแบบนี้ มีอะไรก็พูดมา นี่คือผลผลิตที่ดีที่สุดของหมู่บ้านหยุนซีในปีนี้ ผลไม้นี้เป็นความหวังของหมู่บ้าน เราแบกมา10 กิโลเมตรเพื่อมาขอโทษคุณท่านลองชิมดูสิยังคงเป็นรสหวานแบบเดิมนะ คุณยังจำได้ไหมว่าทำไมตอนนั้นผมถึงต้องอนุมัติโครงการทั้งที่เอกสารยังไม่ครบและจ่ายเงินล่วงหน้าไป3 ล้านเร่งสร้างถนนสายนี้ให้พวกคุณจำได้คุณทำเพื่อให้ท่านก่อนที่ลูกท้อจะสุกและเปิดใช้ถนนเพื่อไม่ให้ผลไม้เน่าเสียอยู่บนเขาใช่แล้วผมรู้ว่าผลไม้นี้แพงผมรู้ว่าผลไม้นี้เป็นความหวังตลอดทั้งปีของพวกคุณแต่ตอนที่พวกคุณถือเอกสารที่แจ้งความเรื่องสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายและพูดต่อหน้ากล้องของทีมสืบสวนของอำเภอว่าถนนที่ผมสร้างเป็นงานคุณภาพต่ำและทำลายฮวงจุ้ยพวกคุณเคยคิดถึงผลไม้พวกนี้ไหมท่านประธานลู่เราถูกเฉินชัยหลอกนะเขาบอกเราว่าแค่บีบให้คุณไปแล้วลูกกุยในหมู่บ้านทุกคนก็จะได้แบ่งถนนทางถนนเราแค่ชั่ววูบนะชั่ววูบเจตนาดีแต่ชั่ววูบเพราะโลภอยากได้ผลประโยชน์จากการผ่านทางที่ไม่มีอยู่จริงพวกคุณก็เลยมองข้ามเงินลงทุนหลายล้านของฉันเพราะคิดว่ากฎหมายไม่เอาผิดคนหมู่มากพวกคุณก็เลยใช้กฎหมายเป็นข้ออ้างในการแย่งชิงผลประโยชน์ที่ชอบทำของฉันพวกคุณไม่ได้แค่ชั่ววูบแต่พวกคุณโลภมากไม่รู้จักพอคิดว่าฉันรู้เจอใจอ่อนรังแกง่ายวันนี้พวกคุณรู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าผิดไม่พวกคุณแค่พบว่าตัวเองแก้ปัญหาเรื่องลูกไม่ได้แค่พบว่ารถห้องเย็นหายไปจากหมู่บ้านแค่ถูกเจ้าของร้านขายอุปกรณ์การเกษตรทวงหนี้จนไม่มีทางไปถ้าวันนั้นถนนเส้นนั้นไม่หายไปถ้าค่าผ่านทางเก็บได้ตอนนี้พวกคุณก็ยังด่าฉันในหมู่บ้านว่าเป็นคนโง่คนหนึ่งอยู่เลยท่านประธานลูกความผิดทั้งหมดเป็นความผิดของเราเองคุณด่าถูกแล้วเราเป็นคนเนรคุณเราไม่ใช่คนแต่ขอร้องล่ะเห็นแก่ผลไม้ที่เน่าอยู่ในโคนพวกนั้นเถอะทุกคนกำลังจะอยู่ไม่ได้แล้วนะแค่คุณยอมออกมาปูถนนกลับไปพวกเราทั้งหมู่บ้านจะตั้งป้ายวิญญาณให้คุณต่อไปเรื่องบนถนนทั้งหมดขึ้นอยู่กับคำพูดของคุณเราจะไม่กล้ามีใจอื่นอีกแล้วใช่แล้วท่านประธานลูกคุณมีธุรกิจใหญ่โตนะเงินไม่กี่ล้านสำหรับคุณก็แค่เศษเสี้ยวเดียวแต่สำหรับพวกเราชาวหมู่บ้านหยุนซีมันคือชีวิตของคนกว่า200ครัวเรือนเลยนะคุณก็ถือว่าทำบุญทำทานช่วยพวกเราอีกครั้งเถอะนะฉันบอกแล้วว่าฉันลู่เจอเป็นคนที่เคารพกฎหมายและไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายเด็ดขาดพวกคุณไม่ใช่หรอที่อยากซ่อมถนนได้ในเมื่อถนนเส้นก่อนหน้านี้พวกคุณแจ้งว่าเป็นสิ่งก่อสร้างผิดกฎหมายงั้นครั้งนี้ก็ทำตามกฎทุกอย่างหาบริษัทสำรวจธรณีวิทยาที่ได้มาตรฐานและขออนุมัติการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแบบเปิดฉันก็หาทีมวิศวกรมืออาชีพมาคำนวณแล้วว่าการจะปูถนนที่รองรับรถห้องเย็นขนาดใหญ่แบบ2ทางบนโคลนนี้ใหม่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมกันอย่างน้อยต้องใช้ 4.5 ล้าน 4.5 ล้าน 4.5 เงินก้อนนี้ชาวหมู่บ้านหยุนซีในเมื่ออยากร่วมมือกับกลุ่มของตัวเองเพื่อสร้างถนนที่ถูกกฎหมายเงินก็ไปเรียรายเงินค่าก่อสร้างกันเองเมื่อไหร่ที่พวกคุณรวบรวมเงิน 4.5 ล้านที่ถูกกฎหมายได้เมื่อไหร่ที่รัฐบาลอนุมัติเอกสารลงมาทีมวิศวกรของฉันก็จะเข้าพื้นที่ก่อสร้างแต่ตอนนี้เราแม้แต่เงินซื้อปุ๋ยก็ไม่มีติดตัวจะไปหาเงิน 4.5 ล้านมาจากไหนนั่นเป็นเรื่องของคุณเองฉันไม่ได้เป็นตู้ ATM ของหมู่บ้านหยุนซีและไม่ใช่คนที่พวกคุณจะใช้เป็นแพรับบาปด้วยความเมตตาของคนเดียวไม่สามารถจ่ายค่าความโลภของคนทั้งหมู่บ้านได้พวกคุณทำลายความหวังดีของคนอื่นด้วยมือตัวเองตอนนี้ก็ต้องใช้เลือดเนื้อของตัวเองมาชดใช้ค่าเสียหายท่านประธานลูกคุณจะใจร้ายขนาดนี้ไม่ได้นะนี่มันบีบให้คนทั้งหมู่บ้านไปตายชัดๆเก็บชุดความคิดแบบโวยวายไร้เหตุผลของคุณไปซะในบริษัทของฉันมีแต่สัญญาและกฎระเบียบตอนนี้ทางออกเดียวของคุณคือกลับไปคิดหาวิธีจัดตั้งสหกรณ์ที่ถูกกฎหมายไปจำนองกับธนาคารเพื่อกู้เงินมาสร้างถนนและระดมทุนด้วยความยากลำบากใช้เงินของตัวเองแบกรับถนนเส้นนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
ไปส่งแขกเรามาจากหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยมีคนแจ้งความจริงว่าคุณใช้อำนาจในทางที่ผิดตั้งด่านบนถนนสาธารณะโดยพลการและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อความไม่สงบและมีการยักยอกนี่คือหมายเรียกและการค้นนั้นเป็นที่ดินของหมู่บ้านเราฉันบอกว่าค่าบำรุงรักษาเก็บแทนนะมีหรือไม่มีเราดูบัญชีก็รู้เองถนนกลุ่มบริษัทหรูได้ส่งหลักฐานเส้นทางที่สมบูรณ์แล้วรวมถึงที่คุณบังคับให้คนอื่นเซ็นรับสัญญาที่ผิดกฎหมายทั้งหมดคุณลู่คุณลู่ไอ้เจ้าเวนนั่นมันจะเล่นงานผมนะหุบปากระวังคำพูดของคุณด้วยฉันสมควรแล้วนี่คือการแก้แค้นพวกเขาทั้งหมู่บ้านเดือดร้อนกันหมดแล้วเขาควรจะถูกจับเข้าคุกไปนานแล้วพี่น้องครับเฉินว่านชัยถูกจับแล้วแต่หนี้สินของเรายังไม่หมดถนนของเราก็ยังไม่เปิดเมื่อวานไปในเมืองเพื่อขอให้คุณลู่ช่วยคุณลู่พูดว่าแต่ก็เหมือนมีดที่กรีดหัวใจผมจนเข้าใจแล้วคุณลู่เขาจะพูดว่ายังไงเขาไม่เว้นหน้ากันเลยเหรอหน้าเหรอเราทำให้คนอื่นเสียใจมากแล้วจะเอาหน้ามาพูดอะไรอีกคุณลู่ชี้หน้าด่าผมว่าพวกเราเป็นคนเนรคุณบอกว่าพวกเราโลภมากเราลองใช้ใจคิดดูซิว่าเขาด่าผิดไหมตอนนี้ฉันบอกว่าอย่าพูดเลยเงิน550 ล้านที่ใช้สร้างถนนนะพวกเราทั้งหมู่บ้านขายก็ยังไม่พอเลยนะไม่พอก็ต้องพอคุณลู่พูดถูกแล้วอีกอย่างความดีของคนคนหนึ่งไม่สามารถเติมเต็มความโลภของคนทั้งหมู่บ้านได้เราเคยใจดีเกินไปที่ชอบเอาเปรียบพอเกิดเรื่องก็หวังให้คนอื่นรับผิดชอบแทนวันนี้เราพลาดท่าแล้วเราเจ็บตัวกันหนักแต่ถ้าตอนนี้เรายอมแพ้แล้วก็ต้องนอนจมอยู่ในโคลนตมรอความตายงั้นลูกหลานของหมู่บ้านหยุนก็จะไม่มีวันเงยหน้าขึ้นมาได้อีกคุณลู่ชี้ทางสว่างให้เราแล้วสร้างถนนทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องเงินเราต้องหาวิธีเองแม้จะต้องไปกู้ธนาคารแม้จะต้องทุ่มสุดตัวถนนนี้เราก็ต้องสร้างเองให้ได้ทุกคนตามจูนายบ้าไปแล้วตอนนี้เราไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อข้าวแล้วจะเอาอะไรไปรวมเงิน450 ล้านเราตั้งสหกรณ์ขึ้นมานี่คือเงินที่ฉันเก็บไว้ให้ลูกชายแต่งงาน 100,000 บาทที่ฝากประจำฉันวันนี้เอามาให้หมดเลยเป็นค่าซ่อมถนนเป็นเงินทุนเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเอาเงินของสวนผลไม้ทั้ง200หลังมารวมกันตั้งเป็นสหกรณ์ปลูกลูกท้อหยุนซีในนามสหกรณ์ไปยื่นเรื่องที่อำเภอเพื่อขอกู้เงินสร้างถนนคุณลู่เป็นนักธุรกิจเขาให้ความสำคัญกับกฎระเบียบและสัญญาตราบใดที่เรารวบรวมเงินทุนเริ่มต้น 30% ได้แม้จะเป็นเงินล้านกว่าเราก็สามารถเอาเงินนี้ไปจ้างบริษัทก่อสร้างของลู่มาทำงานได้เราไม่ใช่ขอทานนะเราต้องใช้เงินก้อนนี้บอกคุณลู่ว่าชาวหยุนซีของเรารู้จักกฎระเบียบแล้วรู้ว่าต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วพี่ต้าจูฉันไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นกำไรนี้เป็นสินสอดของเมื่อก่อนพรุ่งนี้ฉันจะไปทางลัดเข้าเมืองไปจำนำมันนะนี่เงินสด 3,000 บาทเป็นเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัวฉันให้หมดเลยนะฉันก็ออกด้วยฉันเอารถคันใหม่ที่เพิ่งซื้อมาไปขายแล้วแลกเงินมาได้ 20,000 บาทเอาไปลงทุนฉันออก 5,000 ที่บ้านฉันยังมีหมูอีก2ตัวพรุ่งนี้ฉันจะขายให้หมดเลยก็น่าจะได้อีก 10,000 ฉันจะโทรไปบอกที่โรงงานให้ลูกสาวที่ทำงานยืมเงินมาให้ได้อีก 10,000 ให้ได้ใช่แล้วงั้นฉันก็ออกด้วยอีกตัวหนึ่งเราไม่ได้ขอทานนะเรารู้ว่าตัวเองต้องรับผิดชอบแล้วบอสนี่คือสิ่งที่หมู่บ้านจูเพิ่งส่งให้ฉันพวกคนแก่ในหมู่บ้านตะวันตกนี่หัวแข็งจริงๆที่ตื่นตัวแล้ววันนี้พวกเขาปลดผู้ใหญ่บ้านเฉินว่านไฉออกจากคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วเสนอชื่อหวังต้าจูเป็นประธานสหกรณ์พวกเขาทั้งหมู่บ้านทุบหม้อไขเหล็กวันนี้ใช้เวลาครึ่งวันรวบรวมเงินได้ 430,000 บาทเป็นเงินสดและหลักทรัพย์ค้ำประกันบอสส่วนของท่านที่เป็นพันธสัญญาช่วยพวกเขาไว้ได้จริงๆนะท่านนายกเทศมนตรีเจ้าในเมื่อพวกเขาก้าวแรกไปแล้วในฐานะรัฐบาลก็ควรให้การสนับสนุนได้แล้วให้พวกเขาผ่านการอนุมัติคุณสมบัติความร่วมมือตามปกติอีกอย่างพอพวกเขารวบรวมเงินทุนได้1 ล้านบาทแล้วท่านก็พาพวกเขาถือเอกสารประมูลที่ถูกกฎหมายมาคุยที่ห้องทำงานผมประตูของกลุ่มบริษัทลูกพร้อมเปิดรับพันธมิตรทาง
างธุรกิจที่เข้าใจจิตวิญญาณของสัญญาเสมอหวังต้าจูไม่ใช่ว่าฉันไม่ช่วยนะพวกคุณอนุญาตให้หมู่บ้านตะวันตกเป็นยังไงทั้งเมืองก็รู้กันหมดแล้วลูกทอสีเหลืองมูลค่าหลายล้านเสียหายหมดทุกบ้านมีหนี้สินทางการเกษตรตอนนี้พวกคุณเอาของพวกนี้ไปช่วยบ้านที่กู้เงินมาเพื่อค้ำประกันเงินกู้ความเสี่ยงมันสูงเกินไปข้างบนอนุมัติยากมากนะผู้จัดการหลิวคุณลองดูนี่สิพวกเราที่หยุนซีทั้งหมู่บ้าน200กว่าครัวเรือนที่เป็นชาวสวนได้นำผลไม้และที่ดินทั้งหมดมารวมกันและโอนสิทธิ์ภายใต้คำแนะนำของรัฐบาลได้จัดตั้งสหกรณ์การเกษตรลูกท้อสมัยใหม่ที่หมู่บ้านหยุนซีพวกเรามาขอกู้เงินครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อกินเพื่ออยู่ไม่ใช่เพื่อใช้หนี้ส่วนตัวแต่เพื่อสร้างถนนนี่คือโครงการโครงสร้างพื้นฐานของสหกรณ์คือเพื่อสร้างถนนนี่เป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานของสหกรณ์พวกคุณรวมที่ดินทั้งหมู่บ้านแล้วใครเป็นคนเซ็นก็ตัวแทนที่พวกเราทั้งหมู่บ้านเลือกมาในสัญญาแล้วนี่เรียกว่าอะไรนะจิตวิญญาณแห่งสัญญาหลิวจริงเราคำนวณแล้วว่าด้วยคุณภาพของลูกท้อบ้านซีชุนของเราปีเดียวก็คืนทุนแล้วเงินก้อนนี้กู้ในนามสหกรณ์ทั้งหมู่บ้าน200ครัวเรือนค้ำประกันร่วมกันต่อให้ต้องขายสมบัติก็จะไม่เบี้ยวหนี้แน่นอนโอเคเพราะหมู่บ้านหยุนเซ่อของพวกคุณมีความกล้าหาญในครั้งนี้คำขอกู้เงินนี้ฉันจะไปที่ธนาคารแห่งชาติสาขาอำเภอให้เองขอบคุณครับขอบคุณหลิวจริงครับ大柱哥算清楚了吗ตาจูพี่ชายคำนวณเสร็จแล้วหรอในที่สุดแล้วเรารวบรวมได้เท่าไหร่พี่น้องครับเราทุบหม้อขายสมบัติขายทุกอย่างที่ขายได้แล้วรวมกับเงินกู้จากสหกรณ์อีก 800,000 รวมเป็นเงินทั้งหมดที่เราหาได้คือ 135,000ก็ขาดอีก 15,000 หรือว่าพวกเราจะยอมแพ้ให้กับ 15,000 นี้จริงๆหรอ钱是凑不够了，但修路不是还需要挖土搬石头平到地吗？咱们云溪 เงินมันไม่พอแล้วแต่การสร้างถนนก็ยังต้องขุดดินย้ายหินปรับพื้นที่ไม่ใช่หรอหมู่บ้านหยุนซีของเรามีแรงงานกว่า400คนเรามาเป็นกรรมกรให้ฟรีวันละ100หยวนถ้าเราทำงานไม่กี่เดือนช่องว่าง10กว่าหมื่นนี้เราใช้เหงื่อใช้หน้าตาแลกได้ใช่พี่สะใภ้ชุยพูดถูกแต่ฉันไปต้มน้ำที่ใส่งานให้ทุกคนได้โดยไม่เอาค่าแรงเลยนะ陆总，我们来了。这是我们云溪村黄桃现代。คุณลู่พวกเรามาแล้วนี่คือลูกท้อของหมู่บ้านหยุนซีที่ร่วมมือกับสหกรณ์การเกษตรทั้งหมู่บ้านและเอกสารโครงการโอนที่ดินที่ได้รับอนุมัติแล้วและเรายังกู้เงินรวมและระดมทุนจากทั้งหมู่บ้านได้ 135,000 เป็นเงินสดเงินก้อนนี้ได้โอนเข้าบัญชีของโครงการซ่อมแซมถนนที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นแล้วห่างจากงบประมาณ 4.5 ล้านคุณยังขาดอีก 30% ของเงินทุนเริ่มต้นเลยนะ 135,000 นี่ไม่เป็นไปตามกฎระเบียบทางธุรกิจคุณลู่เรารู้ว่าขาดอีก 15,000 ที่เหลือหมู่บ้านหยุนซีทั้งหมด412คนหนุ่มสาวสมัครใจเข้าร่วมทีมงานของคุณโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในการขุดดินและขนย้ายวัสดุในช่วงแรก 15,000 นี้เราจะใช้เงินชดเชยให้ตราบใดที่คุณยอมเซ็นสัญญาการก่อสร้างนี้ก็จะถือว่าเงินทุนเริ่มต้น 30% ของหมู่บ้านหยุนซีไม่ขาดแม้แต่บาทเดียวฮะฉันตาจูยินดีด้วยนะคุณลู่คุณตกลงแล้วเหรอเสี่ยวจางเอาเอกสารที่เราเตรียมไว้มาให้หน่อยนี่คือโครงการก่อสร้างถนนชนบท 4D ของประเทศที่ได้รับอนุมัติแล้ว 50,000 ไม่ใช่ 15,000 เงินอุดหนุนนะคนที่รู้จักช่วยเหลือตัวเองมีสหกรณ์ที่สมบูรณ์และจิตวิญญาณแห่งสัญญาของหมู่บ้านเป็นกิ่งที่รัฐบาลยินดีสนับสนุนที่สุดในขณะที่พวกคุณกำลังทุบหม้อขายของระดมทุนในช่วงเวลานี้ฉันได้ใช้แผนกกฎหมายของกลุ่มและทีมพิเศษเฉพาะกิจโดยใช้ความร่วมมือในนามสหกรณ์ของพวกคุณยื่นเรื่องต่อจังหวัดและเทศบาลเพื่อขออนุมัติเงินอุดหนุนโครงสร้างพื้นฐานการอนุมัตินี้เพิ่งออกมาเมื่อวานเพราะการระดมทุนของพวกคุณแสดงให้เห็นถึงความเป็นกลุ่มก้อนที่แข็งแกร่งรัฐบาลจึงตัดสินใจอุดหนุนเงิน1 ใน 3ของมูลค่าโครงการทั้งหมดหรือก็คือ 1.5 ล้านบาทและเงินระดมทุนอีก 1.5 ล้านบาทจากรัฐบาลรวมเป็น 2.85 ล้านบาทแต่คุณลู่ครับยังขาดอีก 1.5 ล้านบาทจากมูลค่าโครงการทั้งหมดนะครับส่วนที่ขาดเหลือคุณลู่กลุ่มบริษัทลู่จะเติมให้ครับอะไรนะผมบอกว่าส่วนที่เหลือก็คือเงินที่เหลือผมลู่เจอออกให้เองนี่ไม่ใช่เรื่องในอดีตนะนี่คือกลุ่มบริษัทลู่ที่มีต่อหมู่บ้านซีชุนและโครงการเกษตรสมัยใหม่ของสหกรณ์ที่เป็นทางการลงทุนของกลุ่มบริษัทลู่ทีมก่อสร้างจะดำเนินการด้วยต้นทุนที่ไม่มีกำไรเพื่อประมูลโครงการนี้ในขณะเดียวกันกลุ่มบริษัทของเราจะลงทุน 1.65 ล้านบาทเพื่อถือหุ้น 10% ในสหกรณ์ของพวกคุณเพื่อปรับปรุงห่วงโซ่ความเย็นและการบรรจุภัณฑ์แบรนด์ในอนาคตถนนสายนั้นในตอนนั้นฉันเป็นคนให้ฟรีดังนั้นพวกคุณไม่เห็นคุณค่า
คิดว่านั่นเป็นของฟรีที่ได้มาก็เลยข้ามแม่น้ำแล้วรื้อสะพานได้ตลอดเวลาแต่ถนนสายนี้ในวันนี้คือสิ่งที่พวกคุณใช้ที่ดินทั้งหมู่บ้านค้ำประกันแลกเปลี่ยนด้วยหยาดเหงื่อและจิตวิญญาณแห่งสัญญามันไม่ใช่ของขวัญที่ใครบางคนหยิบยื่นให้แต่มันคือสิ่งที่พวกคุณต่อสู้มาด้วยศักดิ์ศรีเมื่อมีกฎระเบียบและสัญญาเหล่านี้แล้วฉันเชื่อว่าถนนสายนี้ต่อให้เจอพายุใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีทางพังลูกท้อของพวกคุณก็จะไม่มีทางเน่าในโคลนอีกคุณลูกคุณวางใจได้เลยตั้งแต่นี้ไปในหมู่บ้านซีชุนใครกล้าผิดสัญญาใครกล้ามาตุกติกบนถนนสายนี้ผมหวังต้าจู้จะเป็นคนแรกที่จะหักขาเขาไปซะกลับไปบอกชาวบ้านว่าพรุ่งนี้เช้าทีมก่อสร้างของกลุ่มบริษัทลู่จะนำเครื่องจักรก่อสร้างหนักเข้ามาเริ่มงาน陆总，人员全部到齐，请您下达开工指令。 คุณลูกคนงานยังมาไม่ครบขอให้คุณสั่งเริ่มงานได้เลยหวังต้าจู้ฉันต้องบอกล่วงหน้าว่าเรื่องไม่ดีไว้ก่อนนะมาตรฐานของทีมก่อสร้างเข้มงวดมากในเมื่อพวกคุณเซ็นสัญญาเรื่องการลงทุนแรงงานแล้วในสายงานพวกคุณก็คือคนงานของฉันใครกล้าอูงานหรือเล่นตุกติกใครกล้าทำงานไม่ได้มาตรฐานฉันจะหักเงินพวกคุณทันทีคุณวางใจได้เลยใครกล้าตุกติกเรื่องการสร้างถนนไม่ต้องให้คุณพูดผมหวังต้าจู้จะเตะเขาออกไปจากหมู่บ้านซีชุนทันทีชาวบ้านฟังเข้าใจไหมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่เข้าใจก็ไปซะ大叔，累吗？累，真他娘的累啊，骨头架子都快散了。 รอแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยจริงๆเหนื่อยมากเลยกระดูกจะหลุดอยู่แล้วแต่ทางเดินในใจนี้มันมั่นคงนะเมื่อก่อนคุณซ่อมถนนเสร็จแล้วเอามาให้พวกเราเดินอยู่บนนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นของขวัญจากฟ้าไม่เสียดายเลยตอนนี้ถนนทุกนิ้วในนี้มีเหงื่อของชาวบ้านหยุนซีครั้งนี้ถนนสายนี้มันงอกออกมาจากกระดูกของเราจริงๆ您一路辛苦了，快喝口冰镇绿豆汤。谢谢翠花大姐。โอ้ยอาจารย์เจียงท่านเหนื่อยมาตลอดทางเลยนะเร็วดื่มน้ำถั่วเขียวแช่เย็นสิขอบคุณพี่สาวช่วยพาได้เลยหมู่บ้านหยุนซีของพวกคุณปีที่แล้วฉันเกือบเอาเงินไปซ่อมรถในหลุมโคลนนี้แล้วศูนย์โลจิสติกของอำเภอก็ยังจะมาโมโหอีกฉันขับรถบรรทุกคันใหญ่เข้ามาไม่มีแม้แต่ทางลูกรังเลยนะใช่แล้วอาจารย์เจียงปีนี้เราซ่อมถนนเสร็จแล้วผลไม้ก็ดีขึ้นทั้งหมู่บ้านใช้มาตรฐานการปลูกเดียวกันการขนส่งแบบห้องเย็นคุณดูบรรจุภัณฑ์สิราคาขายส่งอยู่ที่15หยวนต่อกิโลกรัมแล้วนะ15หยวนโอ้โหพวกคุณจะรวยกันใหญ่แล้วนะรวยแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายรูปฉลองกันท่านผู้นำทุกท่านชาวบ้านหยุนซีและหุ้นส่วนคนสำคัญที่สุดของเราคุณลูกวันนี้หมู่บ้านหยุนซีของเราได้เกิดใหม่แล้วเมื่อ1 ปีที่แล้วเกือบทั้งหมู่บ้านตกตัวอยู่ในภาวะล้มละลายแต่ในวันนี้ฉันกล้ายืนอยู่ตรงนี้ยืดอกบอกทุกคนว่าหมู่บ้านหยุนซีของเราลุกขึ้นมาแล้วถนนสายนี้ที่มีมูลค่า4,500,000 หยวนเป็นสิ่งที่ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านจำนองที่ดินทุบหม้อขายเหล็กใช้เวลา3 เดือนด้วยเหงื่อและเลือดที่ไหลออกมาทีละนิ้วเพื่อสร้างมันขึ้นมาใหม่ถนนสายนี้ศูนย์โลจิสติกนี้เป็นสิ่งที่เราได้มาอย่างถูกกฎหมายและสัญญากับกลุ่มถนนอย่างถูกต้องและร่วมมือกันสร้างขึ้นมาเราไม่ใช่ขอทานอีกต่อไปเราเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีและทำธุรกิจอย่างถูกต้องเราจะใช้ลูกท้อที่ดีที่สุดเดินทางที่กว้างที่สุดและถูกต้องที่สุดเพื่อหาเงินที่สะอาดที่สุดต่อไปขอเชิญประธานกลุ่มบริษัทลู่สื่อคุณลู่เจอมากล่าวเปิดงานให้กับถนนสายใหม่ของหมู่บ้านหยุนซีครับคุณลูกครับตอนนั้นเฉินว่านฝูบอกว่าจะสร้างอนุสาวรีย์ความดีให้คุณนั่นเป็นการประจบสอพลอของเขาที่อยากได้ประโยชน์จอมปลอมแต่วันนี้แผ่นศิลาจารึกนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านร่วมกันตกลงกันแล้วคุณเปิดดูสิครับพี่น้องครับวันนี้ผมไม่อวยพรให้ทุกคนรวยนะเพราะผมรู้ว่าตราบใดที่พวกคุณจารึกคำบนแผ่นศิลานี้ไว้ในใจความร่ำรวยก็เป็นเรื่องที่แน่นอนแม้แต่การสะสมแต่ในวันนี้พวกคุณพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ใช้ความมั่งคั่งแบบนี้แต่ชนะด้วยความสามัคคีอดีตของหมู่บ้านหยุนซีได้ถูกฝังอยู่ในโคลนของพายุฝนแล้วอนาคตของหมู่บ้านหยุนซีอยู่บนถนนสายหลักที่ถูกต้องและมั่นคงที่อยู่ใต้เท้าพวกคุณเองก้าวไปข้างหน้าเถอะกลุ่มลู่ซื้อพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรกับทุกคน
老李，回集团总部吧。明天的董事会，我们要讨论下一个乡村振兴的投资项目了。